Thank you for everyone coming back. Hope you enjoyed your lunch. ก็ต้อนรับทุกคนกลับมาช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะหวังว่าท่านจะได้มีเวลาทานอาหารเที่ยงที่แสนอร่อยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ Well, great. So does anybody have any questions before we get started on our second half of the day? มีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมจากที่เราได้เรียนรู้ในช่วงเช้าไหมคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ภาคบ่ายนี้ Okay. Whoops. We're working on the sound. Okay, so we're going to wait just a little bit because we want to have sound. ช่วงระหว่างนี้นะคะกำลังปรับเรื่องเครื่องเสียงนิดนึงนะคะ Test. It's not working quite yet. ท่านต้องสู้กับการควบคุมตัวเองในช่วงบ่ายหน่อยนะคะ Hello. Can you all hear me through the sound system? Okay. Yeah. It's sounding better, and it doesn't sound as echoey as it was before. Are you guys okay in the back? โอเคกับเสียงประมาณนี้ไหมคะไม่ได้แอนโคมากใช่ไหมคะ Thank you. All righty. So, were there any questions from the first half of the day? มีใครมีคำถามอะไรอยากจะถามเกี่ยวกับช่วงเช้าที่เราได้เรียนกันไหมคะ All right. So we're going to go to the next slide. We have the little clicker. Oh, there it is. Oh. Interesting. Hold on, I'm working on it. Oh, I see. Thank you. Perfect. Thank you. Okay. I was wondering who was controlling the slides. Okay. So now we're going to kind of I'm going to put my nursing cap on for a little bit. We're going to talk more about medical things in our body. ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่หมวกของพยาบาลหน่อยนะคะเดี๋ยวจะมีศัพท์ทางการแพทย์นิดหน่อยนะคะ Okay. So our bodies are amazingly made machines. จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเราเนี่ยเป็นเครื่องยนต์หรือว่าเป็นเครื่องจักรที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างอัศจรรย์เลยนะคะ So when we're working with our own stress, when we're working with our children's stress, we really want to understand what's happening in our bodies. ด้วยเหตุนี้นะคะเราก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใจเนาะเวลาที่เราทำงานกับความเครียดของตัวเองแล้วก็ความเครียดของเด็กเราก็ต้องเข้าใจว่าร่างกายของเราเป็นยังไงบ้าง So we have two nervous systems in our body. We have what's called a parasympathetic nervous system and a sympathetic nervous system. อย่างที่ท่านเห็นเลยนะคะมันจะมีระบบประสาทนะคะในร่างกายอยู่สองส่วนนะคะก็คือ parasympathetic กับ sympathetic นะคะ So for ease sake, I'm going to call the parasympathetic nervous system gear 1. ในparasympathetic นี่นะคะจะเป็นเกียร์1นะคะ And then the sympathetic nervous system for gear 2. แล้วก็ระบบประสาทของ sympathetic เนี่ยจะเป็นเกียร์2นะคะ And so as you see in the picture, it helps me to kind of visualize a car or a gear shift, okay? ก็จะใช้ภาพจำลองเป็นการขับรถนะคะโดยที่เราจะมีตัวที่จะควบคุมเกียร์นะคะ So our bodies have this ability to power up when we need more power. ร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มพลังได้เมื่อเราเนี่ยต้องการพลังในการจัดทำอะไรสักอย่าง So God made our bodies to be able to do this. และพระเจ้าเนี่ยก็สร้างเราให้เราสามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้ So when we're in gear 1, which we really need to be in gear 1 90% of the day. เสียงดับหรือเปล่าคะได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมคะโอเคค่ะก็พระเจ้าเนี่ยก็สร้างเราขึ้นมานะคะแล้วก็ให้เราที่จะทำงานตามระบบมันเนาะ And so when we're in the parasympathetic nervous system, when we're in gear 1. เมื่อเราเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยเข้าสู่ในเกียร์ที่1นะคะ What happens to our body, our nervous system, is that blood goes to all our vital organs to digest our food. ในเกียร์1เองเนี่ยนะคะในระบบเส้นเลือดในร่างกายนะคะแล้วก็ระบบย่อยอาหารในพวกนี้นะคะมันก็จะมีการแบบทำงานอย่างแบบ
อย่างรวดเร็วหรือว่ามีการทำงานที่มันเพิ่มกว่าเดิมนะคะ and heart rate is smooth and kind of slow, even. You mean gear 1 Slow. อ๋อ Year 1. In year 1, our heart rate is even. ระบบเส้นเลือดหรือว่าอะไรยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมากทำงานตามปกติแต่ว่าเรื่องของหัวใจการเต้นหัวใจเนี่ยยังอยู่ในระดับปกตินะคะ You can sit down and read a book. เราสามารถที่จะนั่งลงอ่านหนังสือชิวๆไป And so that is gear 1. อันนั้นเป็นเกียร์ที่1นะคะ Now, gear 2 is a completely different nervous system. แต่ในเกียร์ที่2เนี่ยระบบประสาทจะทำงานในรูปแบบที่แตกต่างมาก When we switch into gear 2, the blood shunts away from our major organs and goes to our legs and our arms. ขออนุญาตแปลใหม่ในรอบแรกนะคะระบบประสาทระบบเลือดหรือว่าการไหลเวียนของเลือดเนี่ยปกตินะคะในเกียร์1แต่เกียร์2ปุ๊บเนี่ยระบบเลือดของเราไหลเวียนไปตามเส้นแขนขานะคะ And our heart rate increases. แล้วหัวใจของเราก็จะเต้นเร็วขึ้น Our breathing changes. It usually becomes faster and shallow. ค่ะแล้วก็การหายใจของเราเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นแล้วก็สั้นลง Our hearing actually changes. การได้ยินของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน We hear much better in gear 2. เราจะได้ยินได้ดีขึ้นในเกียร์ที่2นะคะ And our vision changes. แล้วก็การเห็นของเราก็จะเปลี่ยนไป So our eyes dilate so we can see better far away. ตาของเราเนี่ยจะเหมือนกับว่าประสาทสัมผัสทางสายตาของเราเนี่ยมันก็จะเปิดกว้างมากขึ้นเราก็เลยมองเห็นอะไรที่ไกลกว่าเดิม So it is just a miracle what happens when we switch to gear 2. ดังนั้นมันก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์เลยเมื่อกับการทำงานของร่างกายเราเมื่อเราเข้าสู่เกียร์ที่2นะคะ And so many people do not like how they feel when they switch into gear 2. หลายคนนะคะไม่ชอบความรู้สึกเวลาที่เขาเข้าสู่เกียร์2นะคะ But what I'm going to challenge your thinking to do is to appreciate how your body is beautifully, wonderfully made. คือสิ่งที่อยากจะท้าทายทุกคนให้ทำด้วยกันก็คือการที่เราเนี่ยจะชื่นชมกับสิ่งที่ร่างกายของเราถูกสร้างขึ้นมาอย่างอัศจรรย์ So people who've had like any panic attacks, it's in gear 2. คนส่วนใหญ่ที่มีภาวะ panic attack นะคะซึ่งเป็นภาวะแพนิคเวลาที่ร่างกายมันควบคุมไม่ได้อย่างเงี้ยเขาจะอยู่ในเกียร์ที่2นะคะ But you can be in gear 2 and not have a panic attack. หรือบางคนอาจจะอยู่ในเกียร์2โดยที่ร่างกายเนี่ยไม่ได้เกิดภาวะ panic หรือว่าอาการตื่นตระหนกใด But what happens is, particularly like in a traumatized child, when somebody has been in the midst of trauma, so they're being hurt, they're going to switch into gear 2 because they're being attacked. We switch into gear 2 when there's danger. So the children you're caring for, they're going to switch into gear 2 no matter what age they are. Okay? Because no matter what age we're at, we have 2 gears. ๆค่ะก็สำหรับเด็กที่มีบาดแผลใจนะคะแล้วก็ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมาเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงว่าบางครั้งเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเกียร์ไปอยู่เกียร์2นะคะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่สถานการณ์แบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ So I've never met anybody who really likes how they feel in gear 2. ยังไม่เคยเจอใครที่ชอบอยู่เกียร์2เท่าไหร่นะคะ But I'm going to challenge you to love your body and not work against your body. แต่ว่าอยากจะท้าทายทุกท่านนะคะให้เราที่จะกลับมารักร่างกายของเราแล้วก็ไม่ต่อต้านกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในร่างกายของเรา Because God made our bodies to have a gear 2. So there's a good reason. พระเจ้าเนี่ยสร้างร่างกายของเราให้มีเกียร์2นั่นก็น่าจะมีเหตุผลบางอย่างที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา You know, the reason why our vision is different is so that we can see if danger is coming and we can see an exit, you know. So when I'm in gear 2, it's not time to sit down and read a book. ใช่ค่ะ Because there's danger, you know. And so if I'm in gear 2, I will notice that I'm having a hard time seeing.
Now I'm old, so I have a hard time seeing close up. ค่ะเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยเข้าสู่เกียร์สองใช่ไหมคะเหมือนร่างกายของเราเนี่ยจะเปลี่ยนในเรื่องของการมองเห็นไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่ว่าการที่เรามองเห็นอะไรบางอย่างกว้างแล้วก็หาทางออกที่จะช่วยให้เราสามารถออกจากอันตรายณตอนนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนก็คงไม่มีอารมณ์หรอกนะคะสถานการณ์มันแบบคุกคามมากๆเราก็คงไม่มีอารมณ์มานั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้หรอกนะคะดังนั้นเนี่ยการที่เรามีเกียร์ที่2เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีตรงนี้นะคะ And then I think our hearing is so amazing. Like when some people don't like to watch scary movies, but if you happen to watch a scary movie and you're home, let's say alone or something like that, all of a sudden you're hearing creaks in the house that you never heard before. ค่ะแล้วก็การได้ยินของเราจะชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ดูหนังที่เป็นหนังผีใช่ไหมคะหนังน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้านคนเดียวด้วยได้ยินเสียงนู่นเสียงนี่นี่คือแบบชัดกว่าเดิมเป็นปกติเลยนะคะ And they're terrified because you're like somebody's coming in. พอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเนี่ยเราก็รู้สึกกลัวเลยเพราะว่ามีใครกำลังเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ But the truth is the scary movie put you into gear 2. แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยจริงๆเป้าหมายของหนังน่ากลัวหนังสยองพวกเนี้ยก็ตั้งใจให้เราไปอยู่ในเกียร์2นะคะ So your hearing is better เพื่อที่ว่าการได้ยินของเราจะได้ยินชัดเจนมากขึ้น So the creaks were always there in the house before when you're in gear 1, but you didn't notice them. You didn't even hear them. จริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะดูหนังสยองหรือหนังน่ากลัวเนี่ยเสียงอะไรพวกเนี้ยมันก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเราแค่ไม่ได้ยินชัดเท่าไหร่เท่ากับตอนที่ดูหนังสยองเฉยๆนะคะ But God made our bodies to be able to hear better when we're in gear 2 so we can hear danger. พระเจ้านะคะได้สร้างให้หูของเราเนี่ยทำงานได้ชัดได้ยินมากขึ้นเมื่อเราอยู่ในเกียร์2เพื่อที่ว่าเราจะได้รับรู้ว่าสถานการณ์มันกำลังอันตราย So that is really cool. เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะ It's a way to protect ourselves. มันเป็นวิธีการที่จะช่วยปกป้องตัวเรา But I don't know if you've ever experienced it or maybe the child that you're caring for has experienced, but like I said, most people don't like gear 2. ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าตัวของท่านเองหรือว่าเด็กที่ท่านดูแลเนี่ยเคยมีประสบการณ์เมื่ออยู่เกียร์ที่2หรือเปล่าแต่ว่ามั่นใจว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ชอบเวลาอยู่เกียร์2นะคะ So once they feel their bodies in gear 2, then they tend to become more anxious because they're in gear 2. And it gets more and more out of control because they become more and more anxious because they feel their bodies changing. ค่ะเมื่อร่างกายของเรานะอยู่ในเกียร์ที่2นะคะมันจะมีความวิตกมากขึ้นนะคะแล้วก็มันจะอยู่เหนือการควบคุมนะคะเนื่องจากว่าร่างกายเขารู้สึกว่ามีการถูกกระตุ้นที่มันอยู่ในภาวะวิตกกังวลสูงนะคะ So your child might say, my heart's racing, and they're breathing really short and shallow, or they have a stomach ache. ค่ะเด็กอาจจะบอกว่ารู้สึกว่ารู้สึกใจเต้นเร็วหายใจไม่ทั่วท้องหรือว่าหายใจสั้นๆแล้วก็มีความรู้สึกปวดท้องมวนอะไรอย่างนี้นะคะ So if you kind of explain to them what's going on in their bodies so they can understand what's happening to their body, then you can work with them. ค่ะเมื่อไหร่ที่เราสามารถอธิบายให้เด็กเข้าใจได้ว่าตอนนี้ร่างกายของเขากำลังเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะสามารถช่วยให้เราทำงานกับเขาได้ดีมากขึ้นนะคะ And so the first question I ask people is, okay, your body is telling you that it's in gear 2. And then you can have your child tell you what are the symptoms that they're feeling. You know, their heart's racing, they're breathing shallow, they have a stomach ache. And so as they describe that they're in gear 2, the next question is, do you need to be in gear 2? ค่ะก็อันนี้นะคะก็จะเป็นการที่เราเนี่ยจะต้องเป็นคำถามที่เราจะต้องไปทำงานต่อให้กับเด็กของเรานะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเนี่ยอยู่ในเกียร์ที่2เนี่ย
เราจะขอให้เด็กเนี่ยบอกอาการเนาะว่ามีอาการยังไงบ้างอย่างเช่นอาการหายใจสั้นแล้วก็หายใจไม่ทั่วท้องหรือว่ามีอาการใจเต้นเร็วหรือว่าปวดท้องนะคะแล้วก็ถามเด็กด้วยว่าเนี่ยหนูรู้สึกยังไง sorry ชอบรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราอยู่ในเกียร์ที่2นะคะ so because our bodies were made to have gear 2 to power up if there's danger, you know, or sometimes we'll power up when we're really excited about something. You just won this amazing thing. ค่ะร่างกายของเรานะคะถูกเสริมกำลังมากขึ้นเมื่อเราอยู่ในเกียร์ที่2นะคะทั้งในสถานการณ์ที่อันตรายแล้วก็ในสถานการณ์ที่ตื่นเต้นด้วยเช่นกันนะคะ But probably most of the time that we're in gear 2, we don't need to be in gear 2. แต่เป็นเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราไปอยู่ในเกียร์2ในช่วงเวลาที่เราไม่ได้อยากอยู่ So when you're working with your child and you ask them, is there a reason why you need to be in gear 2? Most of the times they're going to say, don't need to be in gear 2. ค่ะเราอาจจะมีการถามเด็กนะคะว่ามีเหตุผลอะไรที่ทำให้เราไปอยู่ในเกียร์2นะคะเด็กก็จะอาจจะตอบกลับมาว่าเขาเนี่ยไม่ได้ชอบกับการที่อยู่ในเกียร์2 But we want to work with them and not go, I don't want to be in gear 2, I don't want to be in gear 2, I don't want to be in gear 2, because then they get stuck in gear 2. เราทำงานกับเด็กเนี่ยไม่ได้เป็นการย้ำให้เขาบอกกับตัวเองว่าหนูไม่อยากอยู่เกียร์2เลยไม่อยากอยู่เกียร์2เลยมันก็จะกลายเป็นว่าตัวเขาอาจจะติดกับเกียร์2นั้น So once they determine, okay, there's a good, they're going to work with their body instead of against their body. เมื่อเราช่วยให้เด็กเนี่ยสามารถมาถึงจุดที่เขาเลือกได้ว่าเขาไม่อยากที่เขาอยากจะทำงานกับร่างกายของเขาแทนที่ว่าจะต่อต้านร่างกายของเขา Yeah. And so then you can work with them on ways to, because they have, like we were talking about control, particularly with trauma kids, we all have 100% control of our gear shift. We can downshift, we can upshift, but we have 100% control of our nervous system. เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถบอกกับเด็กอย่างนั้นได้นะคะมันก็จะช่วยในเรื่องของการที่เราปรับเกียร์ของร่างกายเราได้ไม่ว่าจะปรับขึ้นหรือว่าปรับลงนะคะเพราะเราเนี่ยมีอำนาจในการควบคุมตัวเองนะคะ But when we're in gear 2, for somebody who's been really traumatized, even for somebody who's not been severely abused, we tend to feel out of control when we're in gear 2. แต่ว่าโดยสภาวะปกติแล้วเนี่ยคนที่อยู่ในเกียร์2ไม่ว่าคนปกติหรือคนที่มีบาดแผลทางใจอย่างรุนแรงเนี่ยก็จะไม่ค่อยสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์นั้นได้ So when your child who's been traumatized is in gear 2 and they feel out of control, for them it can blow up to a really big out of control event. เมื่อไหร่ก็ตามที่มีช่วงประวัติความเป็นมาที่ว่าเราเคยอยู่ในเกียร์2นะคะมันก็จะส่งผลให้ปัจจุบันของเราเนี่ยอยู่เหนือการควบคุมของเรานะคะ Explain that more. Sorry. Yes, no, you're good. So because control is so important to traumatized kids, if they're in gear 2 and they feel out of control, they have a tendency to continue to be anxious and fearful and think really negative thoughts, and it pushes them into gear 2 and they get stuck there. ก็อันนี้เป็นกรณีของเด็กเนาะที่เขาอยู่ในเกียร์2แล้วก็อยู่เหนือภาวะการควบคุมตัวเองนะคะมันก็จะเพิ่มระดับให้เกิดความวิตกกังวลที่มันสูงขึ้นแล้วก็มันก็จะติดอยู่ในนั้นนะคะ And so if they can really understand that they have two nervous systems and that they can control it, that again pulls control back to your traumatized child. ค่ะก็ถ้าหากว่าเด็กเนี่ยก็จะสามารถที่จะระบุได้ว่าเขามีระบบประสาทอยู่2ส่วนแล้วก็เกียร์2เขาก็จะสามารถที่จะเข้าใจว่าเขามีแรงในการควบคุมและสุดท้ายเนี่ยเขาก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะคะอันนี้เป็นกรณีของเด็กที่มีบาดแผลใจนะคะ So how do we downshift to gear 1? That's the big question. ดังนั้นเราจะปรับจากเกียร์2ให้มาอยู่เกียร์1ได้ยังไงล่ะคะ So
understand this. อันนี้ทุกท่านพอจะเข้าใจอยู่ใช่ไหมคะ So, have you ever heard the saying, "You are what you eat"? เราเคยได้ยินประโยคที่บอกว่าเราจะเป็นในสิ่งที่เราจะกินเราเป็นในสิ่งที่เรากินเหรอคะเราจะโตตามสิ่งที่เรากินอย่างนี้นะคะ You eat healthy food, you'll be healthy. เรากินดีอาหารมีประโยชน์ร่างกายเราก็จะแข็งแรง You eat bad food, you're not going to be healthy. แน่นอนว่าเรากินไม่ดีร่างกายของเราก็จะไม่ดีเหมือนกัน Okay. So, changing our thinking is very important. You are what you think. การเปลี่ยนความคิดของตัวเองนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราจะเป็นในสิ่งที่เราคิดนะคะ So I really believe it starts in our thinking. ทุกอย่างที่เราเกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยมันเริ่มต้นจากความคิดของเรานะคะ Most adults and children, when they get into gear 2, think, oh no, I don't want to be here. I feel bad. And their thinking goes really out of control. And so they become very anxious. เมื่อไหร่ที่เด็กหรือว่าผู้ใหญ่นะคะอยู่ในเกียร์2นะคะเขาจะมีความคิดว่าโอ๊ยไม่อยากอยู่ในนี้เลยไม่อยากอยู่ในนี้เลยมันกลายเป็นความวิตกกังวล But you can work with them. Again, the first question is, it's okay, your body's made to do this. สิ่งแรกนะคะที่เราจะต้องคุยก็คือไม่เป็นไรนะร่างกายของเราเนี่ยสร้างมาให้เป็นอย่างนี้แหละตอบสนองในรูปแบบนี้แหละ Do you need to be in gear 2? They'll say yes or no. เราอาจจะถามต่อว่าอยากอยู่ที่เราจำเป็นที่ต้องอยู่เกียร์ที่2ไหมบางคนก็จะตอบว่าอยากจำเป็นบางคนก็บอกไม่จำเป็น When they say no, then you say, would you like me to help you get back to gear 1? ในกรณีที่คนที่ตอบว่าไม่จำเป็นที่ต้องอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็บอกว่าเราก็ถามต่อว่าอยากที่จะให้แม่หรือว่าให้พี่เนี่ยช่วยหนูให้กลับไปสู่เกียร์1ไหม So changing their thinking about sometimes it can just be a distracted thought, such as singing a song with them. การที่เราช่วยเปลี่ยนในการความคิดของเขามันก็เป็นหนึ่งในกระบวนการช่วยเขาในการเกียร์เนาะก็ยกตัวอย่างเช่นกิจกรรมของการดึงความสนใจไปจดจ่อที่อื่นร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างนี้เนาะ This is kind of odd, but it works. วิธีการมาจะดูแปลกๆแต่มันก็ได้ผลนะคะ Is doing something that has to do with numbers tends to calm our brain. เวลาที่เราทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยมันจะช่วยให้สมองของเราค่อยๆผ่อนคลายนะคะ So you can count backwards from 100. อาจจะนับถอยหลังจาก100มาสู่1หรือว่า0 You can recite times tables, your multiplication tables. ค่ะเราอาจจะไปท่องแม่สูตรคูณต่างๆที่เรามีนะคะ But it tends to be very calming of the brain. มันช่วยนะคะมันช่วยทำให้สมองของเราผ่อนคลายนะคะ There's things that you can do. There's pressure points that also will help calm the nervous system. บางทีในการกดตามจุดต่างๆนะคะมันช่วยในเรื่องของการลดความการตื่นของระบบประสาทของเราได้ We have a pressure point underneath your nose and at the lip. อย่างเช่นจุดนี้นะคะที่เป็นจุดไม่รู้ชื่อไทยว่าอะไรนะคะบดเหนือริมฝีปากนะคะ You can hold it firm for like a 10 count. กดแน่นๆเข้าไปนะคะ10 วินะคะนับ1 ถึง 10นะคะ And that can be a natural pressure point. นี่เป็นจุดที่เรากด the chair. Okay. So ในร่างกายของเรานะคะ So another way to calm themselves is you can do what's called a chair up. อีกวิธีหนึ่งก็คือการนั่งบนเก้าอี้นะคะ So they can push up. เป็นการดันตัวเองขึ้นจากเก้าอี้นะคะดันตัวเองจากเก้าอี้ด้วยมือ2 ข้าง It's นะคะ called a chair up. cheer up นะคะ I am so sorry. Like the reverse chair up. ก็จะใช้วิธีการนี้นะคะ You put your hands on the bottom of the chair if y'all want to practice. จับมือใต้เอามือนะคะไปจับใต้ที่นั่งของเรานะคะ And you pull your hands up. ดึงแขนให้ตึงนะคะ It causes your torso to go down. มันจะกดตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างเนาะ
Do you feel that pressure on รับ your รู้ถึงการแรงกดที่อยู่ในร่างกายของเราไหมคะที่มันอยู่ตรงที่นั่งของเรานะคะ that can be very calming. มันจะ So ช่วย they ให้ can เรารู้สึก do ผ่อน that. คลาย I'm sorry. They can do that even in school with it not being disruptive. เราเด็กสามารถทำได้นะคะในโรงเรียนโดยที่แบบไม่ไปรบกวนเพื่อนๆนะคะ Their friends don't even know what they're doing. แล้วเพื่อนก็ไม่ทันสังเกตด้วยว่าเด็กกำลังทำอะไรอยู่นะคะ Even doing a pressure point here, a lot of people sit like this. การกดตรงนี้นะคะ การกดตรงนี้นี่เราสามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะคะ So those are ways that they can calm down. For younger kids, sometimes they like to do what's called a wall press. แล้วก็สำหรับเด็กตัวเล็กนะคะบางทีเนี่ยเขาใช้วิธี I can't do that. ดันผนังนะคะ Oh, can I do it? Oh, ดันผนังฝั่งนี้นะคะลองดูตัวอย่างนะคะ please. They can just push against the wall as hard as they can. ดันให้แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ So those are ways to kind of calm them. อันนั้นจะเป็นวิธีที่จะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายลงนะคะ Now they have to do this for about 20 to 30 minutes. It takes a while for the brain to shift. ซึ่งแต่ละครั้งที่ทำเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา 20 นาทีถึง30 นะคะ 30 นาทีนะคะเป็นการช่วยค่อยๆปรับระดับของสมองความเร็วของสมองลงมานะคะ I tell the kids and the adults that I work with, if you boil a pot of water and then you take the pot to the side, you're not going to touch the stovetop because you're going to get burned. ถ้าหากว่าเราก็เป็นสิ่งที่เขาพูดกับตัวของดิฉันบอกกับแม่หรือว่ากับเด็กนะคะว่าเวลาเราต้มน้ำเนี่ยแล้วเราเอาหม้อออกไปข้างๆแน่นอนว่าเราไม่เอามือไปอังไว้ที่ไฟที่มันกำลังลุกอยู่ But after about 20 minutes, it's cool enough that you can lightly touch it. แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยเอาไว้ 20 นาทีแล้วความร้อนตรงนั้นมันก็หายไปเนาะก็สามารถที่จะจับได้ Your brain's the same. สมองของเราก็ทำงานในแบบเดียวกัน It takes it a while to go back to gear 1. มันจะต้องใช้เวลาสักช่วงหนึ่งในการที่ค่อยๆปรับมาสู่เกียร์ที่ 1 Most people though will do like deep breathing. Oh, I forgot to do deep breathing. That's my favorite one actually. อีกวิธีหนึ่งก็คือการฝึกลมหายใจของเรานะคะ So when you want to teach them deep breathing, you want them to really like push their tummy out. So if you put your hands on your อันนี้ stomach ก็จะเป็นวิธีการหายใจเข้าท้องป่องนะคะ and breathe in for a 4 count. So เข้า breathe ไป in 4 วิ and then breathe out แล้วก็ for a หายใจ 4 count. ออกอีก4 วินะคะ Breathe in for 1, 2, 3, 4. Out 2. หายใจออกนะคะฝึกอย่างนี้นะคะหายใจเข้า4 วิหายใจออก4 วินะคะ And so you really have to do it slow, you know. ต้องทำช้าๆนะคะ And for little kids, a lot of times they like to, you can make it kind of like a game, like pretend that you have something hot like hot tea or, you know, a hot piece of food and you blow on it. บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องทำเป็นจำลองสถานการณ์ว่าเรากำลังมีอะไรอาหารร้อนๆหรือว่าน้ำชาร้อนๆอยู่ในมือแล้วก็ค่อยๆเป่านะคะ But really staying with it for 20 minutes sometimes takes some time, you know, but it takes a bit for that gear shift to downshift. ค่ะก็การใช้เวลา20 นาทีเนี่ยมันก็แน่นอนมันใช้เวลานะคะแล้วก็มันก็จะค่อยๆช่วยให้สมองของเราเนี่ยค่อยๆลดจากเกียร์ที่2มาสู่เกียร์ที่1ได้นะคะ And once they can really get this, then sometimes it helps them not work against their body, but really say, oh, okay, I'm just in gear 2. Do I need to be in gear 2? No. Okay, I know how to do this. I can downshift. I need to go do what downshifts for me. ค่ะอันนี้ก็จะเป็นการช่วยให้เด็กนะคะได้กลับมาถามตัวเองเนาะเวลาอยู่ในเกียร์2ว่าเอ๊ะเราจำเป็นต้องอยู่ในเกียร์2ไหมแน่นอนว่าเด็กอาจจะตอบกับร่างกายตัวเองว่าไม่จำเป็นเงี้ยแต่ว่าเขามีวิธีการที่จะช่วยเขาเนี่ยกลับมาสู่เกียร์ที่1ได้นะคะ And again, it goes back to what you want to tell your kiddos.
is that they're in control. และนี่แหละค่ะเป็นวิธีการที่เราจะบอกกับเด็กๆของเราว่าเด็กๆของเราเนี่ยสามารถควบคุมได้นะ because that's going to empower them for recovery. อันนี้ก็จะเป็นการที่จะเสริมพลังให้เขาสามารถที่จะเยียวยาตัวเองได้ So any questions from that? มีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องเกียร์นี้ไหมคะ Yes. In gear 2, is there any kind of dopamine release or anything like that? 'Cause sometimes I see like my kid might be in gear 2, but they almost like it, like it's energizing them instead of not liking it. Yes, yeah. So there's all sorts of chemical reactions that are going on in gear 2. Well, I needed to repeat the question for the tape. I forgot. Okay, so the question was, are there some dopamine releases? Dopamine is a neurotransmitter that we have in our bodies, and we have some other neurotransmitters as well. And the question is there some dopamine release in gear 2 because their child tends to like to be in gear 2. ก็คำถามก็คือในช่วงที่อยู่ในเกียร์2นะคะมีการหลั่งของสารโดพามีนในร่างกายหรือเปล่านี้นะคะ So and that is true. And so but it's not good for them to always be in gear 2 because that's where people, when they stay in gear 2 for a long period of time, can get ulcers because blood is shut away from our major organs. We have more acid in our stomach. It's not healthy. So trying to figure out, are they just wanting the energy that seems to come in gear 2, or are they avoiding gear 1? You know, maybe they felt like they were safer in gear 2, depending on the nature of their trauma. Maybe they associate they were injured more when they were in gear 1, and maybe they felt like when they were in gear 2, they were safe. So you want to investigate. ก็แน่นอนว่าการที่ร่างกายนะคะอยู่ในเกียร์2เนี่ยมันมีการหลั่งสารโดพามีนออกมาใช่ไหมคะมันมีผลต่อร่างกายเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือระบบเลือดมันถูกส่งไปยังมันมีการแบบปิดกั้นไม่ให้ทำงานตามปกติในอวัยวะส่วนสำคัญนะคะดังนั้นเนี่ยการที่ร่างกายมันอยู่ตรงเนี้ยเราจะต้องค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าการที่เด็กเนี่ยปล่อยให้ตัวเองกลับไปอยู่เกียร์ที่2เนี่ยส่วนที่1ก็คือเกิดจากที่ว่าเขารู้สึกปลอดภัยมากกว่าหรือเปล่าการที่เขาให้ร่างกายของเขามีการ alert ตลอดหรือว่าเป็นเพราะว่าเขารู้สึกไม่ปลอดภัยเมื่อเขาอยู่กับเกียร์ที่1นะคะ But just like our cars are made to run in certain gears, but then we have a power-up gear for most cars, but we're not supposed to drive in that power-up gear all the time. ถึงแม้ว่ารถนะคะมันอาจจะมีการเพิ่มขึ้นเพิ่มลงปรับเกียร์ขึ้นหรือว่าลดเกียร์ลงเพื่อที่ว่ามันจะได้วิ่งได้เร็วนะคะหรือว่าวิ่งได้มีพลังมากกว่าเดิมเช่นเดียวกันกับร่างกายเรานะคะบางทีมันก็ไม่จำเป็นใช่ไหมคะต้องปรับไปอยู่อีกเกียร์นึงเพื่อที่ว่าให้ร่างกายสามารถทำงานหรือว่ามีกำลังมากกว่าเดิมนะคะ So you want to figure out why that behavior is there, why they're staying in gear 2. ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมาค้นหาค่ะว่าทำไมเด็กถึงได้อยู่ในเกียร์ที่2นะคะหรือว่าทำไมเนี่ยเขาถึงรู้สึกว่ากำลังหรือว่าอะไรเนี่ยมันช่วยให้เขาอยู่ในเกียร์ที่2 Any other questions on that? มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะในเรื่องนี้ Hopefully you really love how you're made and you love both nervous systems. ก็หวังเป็นอย่างนี้นะคะว่าถ้าจะชอบหรือว่ารักในสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็มีความสุขกับการใช้เกียร์ทั้งสองเกียร์นะคะ So let's talk a little bit more on this slide about stress management and how we take good care of ourselves, but also teaching our kids how to take good care of themselves with stress management. ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยในเรื่องของการจัดการความเครียดนะคะที่เราไม่ใช่แค่ดูแลตัวเองเท่านั้นนัดรวมไปถึงในเรื่องของการที่เราจะดูแลเด็กที่อยู่ในการดูแลเรา So when I think of stress management, I like to think of a fence.
Okay, so we have horizontal slats of wood. I couldn't think of that. เวลาที่คิดถึงการจัดการความเครียดก็คิดถึงไม้ใช่ไหมคะที่เป็นแนวนอนนะคะ And then we have posts. Okay. แล้วก็มีไม้เป็นเสาเป็นเสา And then that's how we have our fence. อันนั้นก็เป็นวิธีการสร้างกำแพงใช่ไหมคะ So the horizontal slats of wood are daily relaxers that we do for ourselves. จะพยายามนะคะ Sorry. การที่เราสร้างในแนวนอนนี้นะคะมันจะเป็นส่วนในเรื่องของการที่เราจะทำเกี่ยวกับอะไรนะคะผ่อนคลายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะช่วยให้ผ่อนคลายอะไรอย่างนี้นะคะในแนวนอนนะคะ Good. Okay. So a daily relaxer might be something that's about 10-20 minutes, but is relaxing for you. Some people like to sit out in nature, take a walk, take a shower, read a book, listen to music, talk to a friend. But it's something that you think is, drink a cup of coffee or tea. I love tea. ก็การที่เราผ่อนคลายตรงนี้นะคะในแนวนอนเนี่ยที่เปรียบเทียบนะคะก็คือการผ่อนคลายตัวที่จะช่วยให้เราผ่อนคลายในแต่ละวันซึ่งเราสามารถทำได้ประมาณ10นาทีต่อวันเนี้ยค่ะอาจจะเป็นกิจกรรมเช่นนั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามไปเดินตามที่ที่เรารู้สึกผ่อนคลายอาบน้ำอ่านหนังสือฟังเพลงคุยกับเพื่อนหรือแม้กระทั่งการดื่มเครื่องดื่มที่เราชอบบางคนชอบชาบางคนชอบกาแฟหรือว่าชาไข่มุกอะไรอย่างนี้นะคะ And then the posts are going to be big events that are about a half a day or a full day. ค่ะส่วนเสาตัว2ตัวนะคะที่มีอยู่ตรงนั้นเสานะคะตัวเสาเนี่ยก็เปรียบเหมือนเหตุการณ์ใหญ่ๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะซึ่งอาจจะใช้ทั้งวันหรือว่าอาจจะเป็นครึ่งวันนะคะ And the frequency of these big events is really different for each person. ซึ่งเหตุการณ์ใหญ่ๆเหล่านี้มันก็จะมีความแตกต่างในแต่ละบุคคลเนาะว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบ้าง So you might do a half a day or full day relaxer once a month, once every other month, every 2 weeks. It just depends on what you need. อันนี้เป็นเสาเนี่ยหมายถึงการผ่อนคลายแบบหนักๆหรือว่าผ่อนคลายแบบนานๆเลยนะคะอาจจะใช้ทั้งวันครึ่งวันหรือว่าอาจจะใช้ทั้งอาทิตย์ในการผ่อนคลายตัวเองนะคะ And so on that day you might do something that's longer, like you might spend a full day with a friend. You might, if gardening is relaxing for you, then you might just spend a day just gardening. A lot of people find digging in the dirt is very relaxing. Some people find that stressful, so you get to ก็กิจกรรมในส่วนของเสาใหญ่ๆตรงนั้นก็เปรียบเหมือนกิจกรรมที่เราผ่อนคลายตัวเองทั้งวันหรือว่าครึ่งวันอย่างเช่นการไปใช้เวลากับเพื่อนทั้งวันหรือว่าครึ่งวันหรือการที่เราทำสวนในที่นี่อาจจะเป็นสวนดอกไม้สวนที่มันทำแล้วรู้สึกผ่อนคลายบางคนชอบนะคะเวลาที่ใช้มือของตัวเองเนี่ยขุดดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะสัมผัสดินธรรมชาติแต่บางคนรู้สึกขยะแขยงหรืออาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะ You might spend half of the day with a friend. You might go to a special show. You might get a massage. I don't know, but something that's long and relaxing that goes for many hours. ค่ะก็อาจจะเป็นกิจกรรมที่บอกมานะคะทั้งไปดูงานคอนเสิร์ตหรือว่าโชว์อะไรพิเศษที่ใช้เวลานานหรือว่าแม้กระทั่งการไปนวดผ่อนคลายอยู่ในร้านสปาทั้งวันอะไรอย่างนี้นะคะขอให้เป็นกิจกรรมที่เราสามารถใช้เวลาแบบหลายๆชั่วโมงติดต่อกันเพื่อที่จะผ่อนคลายร่างกายผ่อนคลายตัวเราด้วยนะคะ And it's important when you do either your daily relaxers or your big posts that let's say are once a month is that you tell yourself in your thinking
I'm taking good care of myself. I'm relaxing. ดังนั้นก็อยู่ที่ตัวเรานะคะว่าในแต่ละวันเนี่ยเราเลือกได้ว่าเราสามารถที่จะทำกิจกรรมผ่อนคลายนะคะเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันหรือเราจะเลือกช่วงเวลาไว้เลยว่า1 เดือนเนี่ยเราจะผ่อนคลายตัวเองสัก1 วันหรือว่าครึ่งวันอะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราจะดูแลตัวเองแล้วก็เราที่จะใส่ใจในสิ่งที่มันอยู่ในตัวเรา And so when you think of it like a fence, like some people say, how many daily relaxers do I need? Anywhere from 2 or 3 10 to 20-minute relaxers per day. ค่ะหลายคนอาจจะถามถ้าเปรียบเหมือนภาพนะคะเป็นเสากับเป็นตัวไม้ที่วางไว้เป็นขวางแนวขวางนะคะแนวขวางนี่เป็นรายวันเนาะรายวันตรงนี้หลายคนถามว่าจะใช้เวลาในการผ่อนคลายรายวันเนี้ยประมาณนานเท่าไหร่ก็อาจจะประมาณ20 นาทีถึง30 นาทีต่อวันอย่างเงี้ยนะคะ It's interesting. Some people have a perfect fence but most of us don't. บางคนเนี่ยมีกำแพงที่ดีมากเลยนะคะแต่บางคนเนี่ยไม่เลยนะคะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีกำแพงที่ดีนะคะ So some people have really good daily things that they do for themselves, but they never have posts. So it's a weak fence. บางคนเนี่ยมีสำหรับกิจกรรมในรายวันนะคะที่มันเป็นเหมือนกำแพงแนวขวางนะคะมันดีมากเลยสวยมากเลยแต่ว่าเสาไม่มีนะคะมันก็เลยทำให้กำแพงนั้นมันไม่มั่นคงนะคะมันสามารถที่จะล้มลงมาได้ And other people are really good about doing fence posts, but they don't do anything daily. So it's just a bunch of posts and very holy. ค่ะแล้วบางคนนะคะมีแต่ตัวเสานะคะแต่ไม่มีตัวที่เป็นไม้ขวางที่เป็นเรียงๆขึ้นไปนะคะเป็นกำแพงที่ดูเหมือนว่ามีเสาหลายๆต้นแต่ว่าตัวข้างล่างไม่มีมันก็เลยกลายเป็นว่ามันโบกไปนะคะ But you want to have a good fence so that a fence protects, it keeps good things in and it keeps bad things out, right? So you want to have a healthy fence. ดังนั้นก็เปรียบภาพเหมือนกำแพงเนาะเราก็ต้องการกำแพงที่ป้องกันเราแล้วก็ไม่ให้สิ่งอันตรายเข้ามาในหาเราได้นะคะดังนั้นเราก็ต้องการกำแพงที่มันดีแล้วมันแข็งแรงจริงๆนะคะ So I encourage you guys to just really kind of, well, I'll tell you what, why don't we take a little bit of time, just 5 minutes, talk to the person next to you and talk about things you like to do to take care of you. And is that a daily thing or a post? ก็เดี๋ยวเราจะใช้เวลาสั้นๆนะคะคุยกับคนข้างๆเรานะคะเกี่ยวกับกิจกรรมที่เราทำทุกวันนะคะเพื่อผ่อนคลายตัวเองแล้วก็กิจกรรมใหญ่ๆนะคะอาจจะเป็นเดือนละครั้งสัปดาห์ละครั้งหรือปีละครั้งในการที่เราช่วยผ่อนคลายตัวเองโดยใช้ระยะเวลาประมาณสำหรับเสาร์นะคะก็อาจจะใช้เวลาประมาณ1 วันหรือว่าอาจจะใช้มากกว่านั้นหลายๆชั่วโมงติดต่อกันอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราแชร์กับคนข้างๆนะคะเราจะคุยถึงเรื่องของบาดแผลใจแล้วก็การควบคุมนะคะ Okay. So everybody experiences trauma. ทุกคนเนี่ยล้วนแต่จะมีช่วงหนึ่งในชีวิตที่เราประสบกับบาดแผลใจ And trauma causes one to want to gain control, but many times we try to gain control but many times we try to control what we cannot control. That's what we were talking about. ก็สิ่งที่เราได้คุยกันตั้งแต่เมื่อเช้านะคะเรื่องของการที่หลายคนเนี่ยเมื่ออยู่ในภาวะที่มีบาดแผลใจเนี่ยต้องการการควบคุมแต่เรากำลังควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะคะ So and this is where we can kind of get in a tailspin. I'm going to try not to breathe into the microphone. That's all right. Does that sound good? Okay. You're fine. So when kids give us out of control behavior, we tend to, as caregivers, want to come in and put more control in, right? And sometimes that just makes the situation much worse. ค่ะก็บางครั้งเนี่ยเด็กเนี่ยมีปัญหาพฤติกรรมใช่ไหมคะแล้วก็ผู้ปกครองหรือว่าคนที่ดูแลเนี่ยก็พยายามที่จะเข้าไปควบคุมพฤติกรรมเหล่านั้นแต่กลายเป็นว่าเหมือนหมาไล่งับหางนะคะปัญหามันกลายเป็นว่าไม่มีทางออกนะคะแล้วมันแย่กว่าเดิม So your perspective needs to be, I want to come alongside you and help you gain control. ดังนั้นอยากที่จะให้เราปรับมุมมองนะคะว่าเราอยากที่จะไปอยู่เคียงข้างเด็กเพื่อที่จะช่วยให้เด็กสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้นะคะ
Because when we come in very domineering and trying to control them, we're really no different than the people who abuse them. ถ้าเราไปในบทบาทของคนที่มีอำนาจมากกว่าแล้วก็พยายามที่จะไปควบคุมเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราก็ไม่ต่างอะไรจากคนที่ละเมิดเด็กนะคะ Even though our intentions are good, ถึงแม้ว่าเราจะทำด้วยเจตนาที่ดี if you really look at it through control, we're trying to control them to do good instead of เราอาจจะพยายามที่จะควบคุมเขาเด็กเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยทำในสิ่งที่ดีไม่ใช่การที่จะพยายามที่จะไปควบคุมให้เขาในทำให้เขาเจ็บปวดกว่าเดิม So we want to empower them to have control to make good choices. ดังนั้นหน้าที่ของเรานะคะก็คือการที่เราจะเสริมพลังเพื่อที่ว่าจะให้เด็กเนี่ยเลือกทางเลือกที่ดีกับตัวเองนะคะ And a lot of times when somebody has been through a lot of trauma, sometimes they give their power away. หลายๆครั้งนะคะที่กับคนที่เจอกับบาดแผลทางใจมาเนี่ยเขาก็จะสูญเสียการควบคุมของตัวเองไปนะคะ So what I mean by that is that people will say, they made me feel a certain way. They made me do it. ในการที่เราพูดถึงเรื่องนี้ก็อาจจะยกตัวอย่างได้ว่าบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะบอกไปว่าเนี่ยเขาเป็นคนทำให้หนูพูดแบบนี้เขาเป็นคนทำให้หนูต้องทำแบบนี้ That is a victim giving away their power. นั่นเป็นการที่บ่งบอกถึงว่าเหยื่อหรือว่าผู้เสียหายหรือผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยกำลังเอาอำนาจของหรือว่าการควบคุมของตัวเองเนี่ยสละอำนาจหรือว่าการควบคุมตัวเองออกไปนะคะ So when we say, well, they made me mad, we're giving our power away. เมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าโอ้เขาทำให้โกรธมากเลยอะไรเงี้ยเขาทำให้ฉันโกรธมากเลยนั่นหมายความว่าเราให้อำนาจกับคนที่ทำให้เราโกรธนะคะ Now, I can choose to be mad in a response to something that somebody did to me, and that's okay. เราสามารถที่เลือกที่จะโกรธได้นะเป็นการตอบสนองกับใครบางคนที่เขาทำกับเราไม่ดีนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องที่โอเครับได้ Because God made us to have a whole range of emotions. เพราะพระเจ้าสร้างเราด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่มันหลากหลายมาก Even God had anger, love, jealousy, even anxiety. พระเจ้าเองตัวของพระเจ้าก็มีทั้งอารมณ์โกรธอารมณ์อิจฉาอารมณ์ความรักแล้วก็อารมณ์ที่มันเป็นหลากหลายมากเหมือนกัน So let me give you an example. So, and this is there's the power of influence too. So if somebody were to come into our meeting here in an aggressive way, there's so many people in this room, we each choose an emotion that we choose to have towards the aggressive person entering the room. อันนี้เป็นกรณีตัวอย่างของการที่มีอิทธิพลนะคะอย่างเช่นคนคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาในห้องนี้ด้วยท่าทีขึงขังแบบดุดันใช้ความรุนแรงอย่างเงี้ยเราในฐานะที่เห็นเหตุการณ์นั้นเราตอบสนองได้ว่าเราจะแสดงอารมณ์การตอบสนองคนที่ดุดันหรือว่าขึงขังใส่เราได้นะคะ Some of us might choose fear by the aggressive person walking into the room. บางคนอาจจะเลือกที่จะแสดงออกมาโดยความแสดงความรู้สึกกลัวต่อบุคคลที่ก้าวร้าวหรือว่าขังคนนั้น Some people might choose anger. บางคนอาจจะเลือกที่จะโกรธ Some people might choose, oh, this is silly. This must be an act. บางคน Go ahead, sorry. So they might be confused. บางคนอาจจะรู้สึกสับสนคนนี้นี่เขากำลังแสดงอะไรอยู่หรือเปล่ามีกล้องแบบแอบถ่ายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบบ้าบอสิ้นดีไม่ใช่เรื่องจริงจังอะไรขนาดนั้นอย่างนี้นะคะ So the aggressor coming in doesn't make us mad, fearful. We choose that. เมื่อคนที่ใช้ความก้าวร้าวนะคะเข้ามาในห้องนี้เนี่ย
ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำให้เราโกรธทำให้เรากลัวทำให้เรารู้สึกแย่นะคะแต่เราเป็นคนที่เลือกที่จะรู้สึกตอบสนองกับนั้นเองนะ And then we get to choose our behavior in response to our emotions. และหลังจากนั้นนะคะก็ตามมาด้วยพฤติกรรมนะคะที่จะตอบสนองกับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในใจของเรา So let's just say we all chose fear for the emotion. ยกตัวอย่างนะคะเราทุกคนเลือกที่จะกลัวต่อการเห็นคนที่ใช้ความก้าวร้าวคนนี้เข้ามาในห้อง But we might choose different behaviors to show our fear. เราอาจจะเลือกพฤติกรรมที่แสดงออกมาในรูปแบบที่แตกต่างออกไปตอบสนองกับความกลัวที่อยู่ในใจ So some of us might be frozen in fear. บางคนอาจจะตัวแข็งเลยเพราะว่ารู้สึกกลัว Some of us might run in fear. บางคนอาจจะรีบวิ่งหนีออกไปด้วยความกลัว Some of us might try to subdue the person coming in. หรือบางคนพยายามที่จะไปจู่โจมกับไอ้คนที่เข้ามาด้วยความก้าวร้าวคนนั้น So the person didn't make me run away in fear. I chose to do that. บุคคลคนนั้นนะคะไม่มีอำนาจในการที่จะให้เราเลือกว่าเราจะแสดงความกลัวออกมายังไงนะคะแต่เราต่างหากที่จะเป็นคนเลือกเองว่าเราจะแสดงความกลัวของเราออกมายังไง So when we're working with traumatized people, we want them to know that they keep that power to themselves, that they choose to respond to trauma and to people the way they choose to. They can't say, they made me, they make me, they caused me to do this. They chose that behavior, they chose that feeling. ดังนั้นเนี่ยเช่นเดียวกันกับคนที่ได้รับบาดแผลใจนะคะเราเป็นคนที่จะให้เขารู้ว่าเขามีอำนาจในตัวเองแทนที่เขาจะไม่ว่าจะเป็นอำนาจการตอบสนองต่อบาดแผลใจของเขาหรืออำนาจการตอบสนองต่อผู้คนนะคะเขาไม่สามารถที่จะไปกล่าวโทษได้ว่าคนนี้ทำให้ฉันรู้สึกอย่างนี้คนนี้ทำให้ฉันทำอย่างนี้นะคะแต่เขาเป็นคนที่เลือกที่จะทำเอง Does that make sense? พอจะเข้าใจนะคะไหมคะ It does make sense, but how do you convince them of that? Because I don't think they believe that. They don't. This is another concept, like I mentioned before, that sometimes it's over months and months, you know. But the truth is that we choose it. So a lot of times by using examples like the one I just gave, can help them, you know. Well, they made me, you know. And depending on your child, sometimes you can use humor, but sometimes kids that's offensive, so don't do it. But if it works for your kid, you can. And if you hear them saying it, say, so made you feel a certain, you know, and so that they can become more aware of it, because sometimes it's so much stuck in their brain that they're constantly thinking that teacher made me angry, you know, and they just, it's different when they say, I choose to be angry. It's okay to be angry, you know, but they need to pull that locus of control back to them. Where it's kind of like being like a puppet with all these strings, and I give Janie one string, and I give you one string, and another string, and I've got all these people controlling me. โอเคค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของว่าคุณทีมถามนะคะว่าแล้วเราจะทำยังไงในเมื่อแบบเราจะทำให้เด็กเชื่อในสิ่งที่เราสื่อสารเมื่อกี้น้องบอกว่าเขามีอำนาจในตัวเองในการเลือกที่จะตอบสนองใช่ไหมคะมันเป็นเรื่องยากมากเลยนะที่เด็กจะเชื่อแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยตัวเฮเลนก็บอกว่าใช่มันเป็นเรื่องที่ยากแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องเข้าใจอย่างที่บอกยกตัวอย่างเมื่อเช้าว่าเด็กบางคนเนี่ยเมื่อมีบาดแผลใจเนี่ยเขามองเห็นโคลนมองเห็นน้ำมองเห็นอะไรพวกเนี้ยมันทำให้เขาไม่สามารถเข้าไปได้ดังนั้นการทำงานเนี่ยก็จะจำเป็นที่จะต้องสอนให้เขาเห็นภาพว่าเนี่ยบางทีเนี่ยเขาเป็นเหมือนหุ่นเชิดนะคะถ้าเกิดว่าเขาเชือกให้กับคนเนี้ยนะแขนซ้ายให้คนนี้แล้วแขนขวาให้คนนี้มันก็กลายเป็นว่าทุกคนก็สามารถที่จะเชิดเขาไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้นะคะโดยที่ตัวเขาเนี่ยไม่สามารถควบคุมอะไรได้ดังนั้นเนี่ยการสอนให้เขารู้ว่าเขามีอำนาจในการ
ตัวเองเนี่ยมันจะช่วยเสริมพลังเขาให้เขาสามารถที่จะกลับมาเชื่อในสิ่งที่ตัวเองอำนาจแล้วก็การกระทำของตัวเองนะคะ So ไปยาวไปหน่อยนะคะบอกเข้าใจนะคะ sorry no, you're good. So really trying to pull that locus of control back to them so that they're not trying to control things that they can't control, you know. So when you think of gear 2, think of freeze, flight, fight, and fawn. Fawn is a kind of a recent one that they added, but I understand why they added it. Fawn is a person that's like, oh, I'm sorry, I'm sorry. Excessive apology. ก็ในการที่ส่งในเรื่องของการคืนอำนาจของการควบคุมตัวเองให้กับเด็กนะคะเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยรู้ว่าเขาไม่สามารถควบคุมในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะคะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยในภาวะที่เราเจอสถานการณ์หนึ่งที่เป็นสถานการณ์ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะร่างกายของเราจะตอบสนองอยู่4ด้านนะคะก็คือตัวแข็งไปเลยหรือไม่ก็วิ่งหนีไปเลยหรืออาจจะไปสู้กับสถานการณ์นั้นๆนะคะต่อเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือมันแสดงอาการรู้สึกผิดออกมาโดยการขอโทษนะคะขอโทษค่ะอะไรเงี้ยซ้ำๆอย่างนี้นะคะ So when a person has been through a lot of trauma, particularly if they have a full diagnosis of what's called post-traumatic stress disorder, they a lot of times will respond in freeze, fight, flight, or fawn the way they did during the abuse. ค่ะก็เมื่อคนหนึ่งนะคะผ่านสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์สร้างความเครียดหรือว่าสร้างบาดแผลทางใจนะคะหรือว่า PTSD นะคะจำชื่อเต็มไม่ได้นะคะแต่เป็นสภาวะความเครียดหลังเจอกับสถานการณ์เลวร้ายนะคะประมาณนี้เนาะเวลาเจอกับแบบเนี้ยมันจะทำให้มีการตอบสนองใน4รูปแบบที่เมื่อกี้บอกมานะคะก็ทั้งในเรื่องของการสู้นี้แล้วก็ทั้งในเรื่องของการที่ตัวแข็งหรือบางทีเนี่ยก็เข้าไปแบบรู้สึกผิดหรือว่าขอโทษหรือว่าพยายามเอาใจอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ So if your child is having a response like that, but it seems to be exaggerated, you want to ask them, are they thinking about something long ago? ถ้าเกิดว่าเด็กของเรานะคะมีการตอบสนอง1ใน4รูปแบบนี้ด้วยท่าทีที่มันเกินความจริงนะคะหรือว่ามากเกินกว่าความจริงเนี้ยค่ะให้เราถามนะคะให้ถามเด็กเนาะว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นระหว่างที่เกิดเหตุการณ์เนี้ยเขากำลังคิดถึงเหตุการณ์ในอดีตด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะคะ The brain is like a computer. It has different file folders for different things. And we all have a trauma file folder. We put all our trauma in it. And when something happens that reminds us of a previous trauma, our brain connects those two memories. I'll let you. ค่ะก็ในสมองของเรานะคะเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะคะว่าเรามีไฟล์ต่างๆที่อยู่ในโฟลเดอร์หนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เรามีบาดแผลใจมันจะอยู่ในโฟลเดอร์หนึ่งนะคะที่เวลาที่เหตุการณ์ในอดีตมันจบไปแล้วแต่ว่าเหตุการณ์ปัจจุบันมันกระตุ้นอีกเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าสมองโดยอัตโนมัตินะคะมันก็จะทำให้เกิดการเชื่อมโยงไปในเหตุการณ์ในอดีตนะคะ So the brain is trying to work through the old trauma with something that might be a trigger today. And it can be something that doesn't even make sense that why it triggered something, you know. So there was many years ago when I worked at a residential treatment center. ค่ะก็สมองนะคะการทำงานของสมองเนี่ยบางทีเนี่ยก็ทำงานด้วยที่เราเนี่ยก็มันก็ทำโดยอัตโนมัติของมันเนาะก็คือบางครั้งเนี่ย
มันก็เชื่อมโยงนะคะเหตุการณ์เลวร้ายในอดีตนะคะจากการที่เขาถูกกระตุ้นในเหตุการณ์ที่เขาถูกคุกคามบางทีเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่ได้ถูกคุกคามด้วยซ้ำแต่มันเป็นเหตุการณ์ในปัจจุบันที่กระตุ้นไปถึงเหตุการณ์ในอดีตนะคะ And this little girl had really good behavior, and she had earned to be able to go on an outing with the group, with the staff. มีตอนช่วงที่เขากำลังทำงานอยู่นะคะกับน้องคนหนึ่งนะคะน้องคนนี้เนี่ยได้ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกกับเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งน้องคนนี้เป็นคนที่มีพฤติกรรมที่ดีมาก And she was on this outing. She was going to bring her 2 skates. แล้วก็เขาก็พาน้องนะคะไปเล่นสเก็ตนะคะ For whatever reason, she could only find 1 skate. แล้วน้องก็หาสเก็ตได้1 อันนะคะ And it was a huge meltdown. It was a huge sad แบบดาวเด็กก็รู้สึกว่าแบบอาการอารมณ์ท่วมท้นด้วยความโศกเศร้าเสียใจเลย to the point that she couldn't go out on the outing. แล้วมันทำให้เด็กเนี่ยไม่สามารถออกไปทำกิจกรรมสนุกกับคนอื่นได้ And I was so sad for her because she had such good behavior for so long. She earned the outing. จริงๆนะกิจกรรมตัวเนี้ยน้องควรที่จะได้ไปทำกิจกรรมสนุกสนานเพราะว่าน้องเนี่ยได้มีพฤติกรรมที่ดีมากมาเป็นเวลานานติดต่อกันนะคะแล้วตัวของผู้ดูแลของเฮเลนก็รู้สึกแย่กับน้อง But her behavior was so extreme that she wasn't safe to go with the group. แล้วตัวพฤติกรรมของเด็กที่แสดงออกมาก็ค่อนข้างที่จะแบบรุนแรงเลยนะคะแล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะไปร่วมกิจกรรมกับทีมละ So at first I was like, it's just an inline skate. You can still go on the outing. You just don't need to bring your skates, and you can still have fun. ค่ะอันนี้ก็เป็นการออกไปก็ในมุมของคนที่เลยนะคะก็คือจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องไปเล่นสเก็ตก็ได้แต่ออกไปในลายสเก็ตตรงนั้นแล้วก็ไปใช้เวลาสนุกสนานกับคนอื่นแค่นั้นเอง But once we really got to talk about the skates, then I understood her brain, her trauma folder opened up. แต่เมื่อได้คุยในเชิงลึกกับเด็กนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสเก็ตเนี่ยมันก็เหมือนการเปิดโฟลเดอร์ของบาดแผลทางใจของเด็กที่อยู่ในสมองของเด็กนะคะ So she was reacting to something that was really long ago. เป็นการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วนะคะจริงๆแล้ว The interesting thing is that the skates weren't she was at the residential treatment center due to she was removed from abuse. ค่ะในสถานที่บำบัดแห่งนั้นนะคะเด็กส่งตัวมาเพราะว่าถูกละเมิดมาก่อนนะคะ But the skates had nothing to do with the abuse. แต่จริงๆการสเก็ตเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการถูกละเมิดตรงนั้นเลย But a safe adult many years ago had given her the skates. แต่ว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่ปลอดภัยสำหรับเด็กนะคะเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยก็เอาสเก็ตให้กับเด็ก So the skates represented a safe person. สเก็ตก็เลยเปรียบเสมือนคนที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก So when she lost one, it was like the safe person was cut in two. ค่ะก็สเก็ตเนี่ยมันมี2 ข้างใช่ไหมคะข้างนึงหายไปปุ๊บเนี่ยเหมือนกับว่าเด็กเนี่ยได้สูญเสียคนที่ปลอดภัยสำหรับเด็กไป So once we finally talked about it all, เมื่อเราจนถึงจุดที่เราได้คุยถึงตรงนี้นะคะ I understood her deep sorrow. มันก็เลยทำให้ฉันเข้าใจถึงความโศกเศร้าที่อยู่ในใจของเด็ก But it takes these kids a while. She missed out on a fun thing. She didn't know what was going on. She didn't know why she was overreacting. มันต้องใช้เวลาสักช่วงเวลาหนึ่งนะคะกว่าจะเข้าใจถึงตรงนี้แต่ว่าในขณะเดียวกันเด็กก็เสียโอกาสในการไปทำกิจกรรมสนุกสนานแล้วก็การไปทำกิจกรรมร่วมกับอื่นนะคะ So when there's an overreaction of your child, I encourage you to be patient and think, is their trauma folder opening? And are you getting something from a long time ago that's spilling out? It could be related to the abuse, or it could, in this case, it could be related to maybe a really safe person. But when it's that exaggerated,
it doesn't make sense to you, it's probably trauma related. ค่ะก็เวลาที่มีเหตุการณ์ที่เด็กเนี่ยตอบสนองที่มันเกินจริงอย่างนี้นะคะให้เราที่จะอดทนนะคะแล้วก็ให้เรามองในที่ลึกกว่าเดิมว่าการที่เด็กแสดงแบบนี้มันมีไฟล์หรือว่ามีโฟลเดอร์ตัวที่พูดถึงเรื่องบาดแผลทางใจของเด็กที่เด็กเก็บเอาไว้ในสมองของตัวเองอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับในเหตุการณ์ที่เขาถูกละเมิดหรือว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยสูญเสียคนปลอดภัยหรือว่าเขากำลังคิดถึงคนที่ปลอดภัยในชีวิตเขาหรือเปล่าเนี่ยนะคะซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กแสดงท่าทีที่เกินจริงเนี่ยมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับบาดแผลทางใจของเด็กนะคะ So are there any situations that you want to share that are challenging for you, that there's an exaggerated response? ค่ะขอมีท่านใดนะคะมีตัวอย่างสถานการณ์แบบประมาณนี้ไหมคะที่เด็กแสดงการตอบสนองที่แบบเกินจริงแล้วก็เป็นพฤติกรรมที่ท้าทายอะไรเงี้ยค่ะพอจะมีตัวอย่างบ้างไหมคะ Just one example of a situation is sometimes if I have the wrong pitch in my voice, my voice is a little too low. She just goes crazy. Yes. And it's just so irrational. Yes. And I'm tired and instead of talking like this, I talk like this. ของคุณทีมนะคะจะเป็นในเรื่องของโทนเสียงนะคะถ้าเกิดว่าต่ำเกินไปเนี่ยเด็กก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าแบบรู้สึกเด็กก็จะแสดงท่าทีแบบยังไงนะคะ It's very angry. โกรธมากนะคะถ้าเกิดได้ยินเสียงต่ำๆของคุณทีมนะคะ So most it has nothing to do with my voice. So it's opening that folder. ใช่จริงๆนะเสียงที่คุณทีมใช้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะไปดุไปด่าไปอะไรเลยนะคะแต่เหมือนกับว่าเป็นการไปเปิดในตัวโฟลเดอร์เกี่ยวกับบาดแผลใจของเด็กนะคะแล้วเด็กก็ตอบสนองแบบนั้นนะคะ So and sometimes it takes a long time to get to it, but there's a good reason why a deep voice is frightening. You know, and if they're willing to try to talk about that trauma. And if they remember, if they have conscious memory. Yeah. And sometimes they compartmentalize it, you know, because they don't want to deal with that, you know. Sometimes, go ahead. บางทีเนี่ยการใช้โทนเสียงต่ำเนี่ยมันมีความน่ากลัวอยู่ตรงนั้นนะคะโดยเฉพาะผู้ชายเนาะเวลาที่เขาพูดด้วยโทนเสียงต่ำๆเนี่ยมันจะมีความน่ากลัวแล้วโดยเฉพาะเคสแบบนี้เด็กบางคนเนี่ยได้รับบาดแผลทางใจมาเขาอาจจะไม่พร้อมที่จะรับมือหรือเผชิญหน้ากับบาดแผลทางใจแต่เขาอาจจะใช้วิธีการรับมือในรูปแบบที่มีพฤติกรรมท้าทายหรือว่าพฤติกรรมที่ก้าวร้าวออกมา Now, if they compartmentalize it and they've like hidden it from themselves and they're not even able to pinpoint if a deep voice or sense of smell is a very strong memory trigger, you know. It's one of our most strongest ones because our amygdala sits kind of in the middle part of our brain, and so when we smell, it goes right up through our nose and it gets really close to that amygdala that's in our brain, and that's where our trauma sits. And so the sense of smell, but it can also take us to beautiful things. If all of a sudden you're walking down the road and you smell something that is positive, you go to this positive place. ค่ะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของกรณีตัวอย่างนะคะแบบกรณีที่แบบว่าเด็กเนี่ยไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับเรื่องที่ตัวเองเจอมาแล้วเก็บเอาไว้ไม่จัดการอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็พูดถึงแล้วเนี่ยสิ่งที่มันจะเป็นตัวกระตุ้นเนี่ยจะเป็น2สิ่งเนาะอย่างแรกก็เป็นเสียงตัวกรณีตัวอย่างที่เราพูดไปแล้วส่วนที่2เนี่ยเรื่องกลิ่นนะคะกลิ่นเนี่ยมีผลกระทบได้อย่างแบบมีผลกระทบมากๆเนื่องจากว่ามันใกล้กับระบบอะมิกดาลาที่มันอยู่ในสมองเราที่มันเป็นตัวกระตุ้นนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาที่ได้กลิ่นปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นไปที่สมองละแล้วมันก็จะทำให้ระบบของร่างกายมันทำงานแบบรวดเร็วนะคะการตอบสนองอะไรเนี่ยมันจะเร็วกลิ่นสามารถสร้างอารมณ์ทางลบและขณะเดียวกันสามารถสร้างอารมณ์ทางบวกได้เช่นกันเวลาที่เราเดินออกไปดมกลิ่นดอกไม้ดมกลิ่นหอมๆอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกอารมณ์ดีใช่ไหมคะ So the ultimate goal is having them
not compartmentalize and actually connect that deep voice with 9 out of 10 times it's from the trauma that they but when it's hidden, that's hard. So sometimes doing EMDR if they're at an okay place, sometimes it's not rid. EMDR sometimes gets to hidden memories, and once it's not hidden, then they can deal with it. Of course, they may not know what EMDR is, but Yeah. EMDR นะคะ เข้าใจ ก็ ไหม เข้าใจค่ะ Okay, so just explain. โอเคค่ะ แล้วก็ข้อหมายนะคะของการทำงานกับเด็กเคสที่เมื่อกี้เราบอกว่าเขาฝังกลบสิ่งที่เป็นบาดแผลทางใจของเขานะคะจริงๆเนี่ยสิ่งที่เจอตรงเนี้ยเป็นไปได้เนี่ยวิธีที่จะช่วยเขาก็คือการเชื่อมโยงให้เขาเข้าใจว่าไอ้ที่เป็นบาดแผลทางใจของเขาอ่ะมันเกิดจากอะไรที่มันเชื่อมโยงกับประสบการณ์เดิมของเขานะคะวิธีการหนึ่งที่จะใช้ในการบำบัดเนี่ยก็คือการ EMDR นะคะชื่อ EMDR ก็คือการมี eye movement คือการที่แบบทำให้ตาหรือว่าประสาทสัมผัสในร่างกายมันสลับขั้วกันสลับกันทำงานเงี้ยค่ะมันจะช่วยให้เกิดความผ่อนคลายในการที่เวลาที่เขาไปคิดถึงเหตุการณ์ที่มันเครียดหรือเป็นเหตุบาดแผลทางใจในอดีตเงี้ยค่ะ But if it's not appropriate to do EMDR, another thing you can do, again, because it gives them control and power, but they're not getting to the memory, but it might help that it might be a segue to get to the memory, is doing what's called systematic desensitization. ค่ะการอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือวิธีการลดความรู้สึกต่อเหตุการณ์นั้นนะคะไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกชื่อว่าอะไรนะคะ You just explain what it is. Yeah. Okay. So what this is that you have, if there's something like in this situation, a deep voice is terrifying and upsetting to a child, is that you create a 1 to 10 grid of their fear of the low voice. So, like, 1 would be just slight fear, thinking of a man with a low voice might be a 1. And then number 2 is maybe having a dream of a man with a low voice. But they create the scale. 10 is going to be like the most terrifying low man's voice, you know. And in this situation, I really think it's probably with the abuse. They might not be able to put that themselves at 10, but they might be. Because sometimes once they start hierarchying it, sometimes they can get to that, you know. But that 10 is the ultimate terror of a low voice. ก็วิธีการที่2นะคะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะก็คือการที่ให้เขาเนี่ยได้มาให้คะแนนระดับคะแนนนะคะว่า 1-10 เนี่ยให้อยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะคะอย่างเช่น1เนี่ยก็คือมีความกลัวเล็กน้อยหรือบางทีเนี่ยอาจจะรู้สึกมีความรู้สึกไม่ดีนิดหน่อยแต่ว่าในระดับที่2เนี่ยอาจจะฝันถึงเลยหรือว่าไล่ระดับไปเรื่อยๆจนถึงระดับที่10ก็คือกลัวสุดๆเลยอย่างเงี้ยนะคะเด็กที่มีบาดแผลทางใจเนี่ยบางทีการให้คะแนนแบบเนี้ยเขาอาจจะไม่สามารถให้คะแนนได้แต่บางคนเนี่ยก็สามารถที่จะให้คะแนนระดับของตัวเองได้ So what you would do is that you have the child or teenager come up with things they can say to themselves, short phrases that will give them control and power and are truthful, like, I can do this. You know, there's lots of men that have lots of different sounds in their voices. Just about 2, 3, or 4 statements that empower them. ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยวิธีการก็คือหลังจากที่เขาสามารถที่จะให้คะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต่อมาก็คือให้เด็กเนี่ยได้ฝึกใช้คำพูดสั้นๆนะคะอาจจะเป็นประโยคสั้นๆก็ได้ในการที่จะให้กำลังแล้วก็ให้อำนาจกับตัวเองหรือว่าเป็นการที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาควบคุมได้เช่นหนูสามารถทำได้นะอะไรเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะบอกว่าผู้ชายปกติโทนเสียงเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้เนาะ And so when they're in gear 1, we start. And so you might have to do some deep breathing to get them in gear 1 before you start. But it's critical that they're in gear 1. จะต้องเริ่มต้นนะคะไม่ใช่ว่าไปเด็กอยู่เกียร์2แล้วใช้วิธีนี้นะคะเราต้องฝึกเด็กให้อยู่ตอนที่เขาอยู่เกียร์ที่1นะคะดึงเขากลับมาอยู่ในการที่แบบอาจจะใช้วิธีการดึงให้เขาฝึกหายใจอย่างนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆไต่ระดับไปนะคะ So so sometimes you'll do deep breathing to get them relaxed or whatever helps them get into gear 1. Then you start at level 1 and just say, okay, because they're going to accomplish each step in gear 1. Now, they're going to flip to gear 2, but you're going to be with them and try to bring them back to gear 1. We don't move to the next level until we can get to the lowest level and we accomplish gear 1 and we're okay. ค่ะในกระบวนการเนี่ยมันอาจจะต้องฟังให้ย่าจะพยายามไปให้ตรงที่สุดนะคะก็คือเวลาที่เด็กเนี่ยอยู่ในภาวะของก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมเนี่ยค่ะเราต้องมั่นใจว่าเด็กเนี่ยฝึกหายใจแล้วก็อยู่ในภาวะของเกียร์1กับเกียร์1ก่อนนะคะซึ่งเราต้องทำให้มันเกิดผลสำลิดกับเกียร์ที่1ก่อนที่จะปล่อยให้เด็กไปสู่เกียร์ที่2ดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราเห็นว่าเด็กเข้าสู่ภาวะเกียร์ที่2แล้วเนี่ยเราต้องดึงเด็กกลับมานะคะให้อยู่ในเกียร์ที่1ก่อนแล้วทำเกียร์ที่1ให้สำเร็จก่อนแล้วก็ค่อยไต่เต้าไปสู่เกียร์ที่2ต่อไปนะคะว่าจะไปในระดับอื่นๆที่มันเป็นระดับที่ยากขึ้นมากกว่านั้นต่อไปนะคะ And so it might just be, okay, so if you think they're in gear 1, you're going to tell your teenager, okay, I just want you to visualize and think of hearing a man with a low voice. Now, they should naturally kind of go up a little bit with anxiety, but you don't want them to go all the way to gear 2, Because again, this is about them gaining control. Some people with trauma, this exercise can really help them gain control. It's kind of similar to neurofeedback because they're learning how to control their bodies. And so once they have it visualized, sometimes it depends on your kiddo. Sometimes it helps if their eyes are closed and they're relaxed. Sometimes that's more upsetting. But just say, how are you feeling? Are you, sometimes I'll have them do it with a finger, like I'll scale their anxiety, like 1 to 5. So give me a scale with your hands. Like if I don't want them to talk, where you're at, and they'll do 2 or 3, Usually at 3, I want to bring them a little bit further down and stuff. And so I will repeat to them their positive statements that they've given me. Like if they've written down 3 positive statements, like, I can do this, I got this, There's lots of people that have lots of different voice tones, and they're not all me. ก็อันนี้เป็นการเริ่มต้นนะคะในตัวของกิจกรรมก็คือเกียร์ที่1เนาะเราดูจากเกียร์ที่1ของเด็กก่อนแล้วหลังจากนั้นให้เด็กเนี่ยลองหลับตาจินตนาการว่าได้ยินเสียงของผู้ชายที่พูดด้วยเสียงต่ำนะคะถ้าเด็กเริ่มมีอาการวิตกกังวลในระหว่างที่เขาจินตนาการตรงนั้นนะคะเขามีอาการวิตกกังวลเราก็ต้องดึงเขากลับมาให้อารมณ์ผ่อนคลายก่อนนะคะแล้วให้เขาให้คะแนนด้วยนะคะถ้าเกิดเขาบอกว่าให้เต็ม10เนี่ยตอนนี้ความวิตกกังวลหรือความกังวลอาจจะถามเช็คก่อนว่ารู้สึกยังไงถ้าเกิดเขาบอกเขารู้สึกวิตกกังวลให้คะแนนเท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดเขาบอกว่า1 2ก็ยังได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มเป็นให้3คะแนนแล้วกับความวิตกกังวลของเขาอย่างเงี้ยก็จะต้องมีการให้คำพูดนะคะที่เสริมพลังอำนาจเขาอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกเนาะว่าฉันสามารถทำได้ห
รือไม่ก็อาจจะบอกว่าผู้ชายแต่ละคนเนี่ยจะมีโทนเสียงที่แตกต่างกันนะแต่ไม่ได้หมายความว่าเขามีเจตนาที่จะพูดเหมือนกับคนที่เคยทำร้ายฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ And so once they accomplish one level and they're staying like at a 2 or 1, then you go to the next level because they've already given you their written out hierarchy from 1 to 10. And then usually I do maybe 2 steps per session and no more. ค่ะก็หลังจากที่เขาสามารถผ่านจากระดับที่1ไปได้แล้วนะคะอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกเนาะจินตนาการได้ในระดับ1แล้วเราก็เข้าไปสู่ระดับที่2ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะให้อยู่แค่2ระดับนี้นะคะไม่เกินไประดับมากกว่านี้นะคะในต่อครั้งที่เจอกับเด็กนะคะ And you just keep working up the scale until they can stay at a 2 or below at each time and they feel empowered. แล้วเราก็ยังคงเช็คในเรื่องของการให้คะแนนของเด็กนะคะว่าเด็กได้คะแนนเท่าไหร่เมื่อจินตนาการตรงนี้แล้วก็สังเกตไปเรื่อยๆจนกว่าที่เด็กเนี่ยสามารถให้คะแนนนะคะต่ำกว่า3หรือก็คือแค่2กับ1เนี่ยมันก็จะเป็นการที่เราประสบผลสำเร็จตรงนี้นะคะ I've used this in when I've worked with some like mass shooting traumas and stuff when it's been hard people to get over it, and I'll use this technique and it helps. แล้วก็เทคนิคนี้นะคะก็ใช้กับที่เจอกับบาดแผลทางใจจากการกราดยิงนะคะที่เขาทำกิจกรรมนี้ด้วยนะคะแล้วมันก็ช่วยให้หลายคนเนี่ยถึงแม้เขาไม่สามารถให้คะแนนได้แต่ว่าใช้เทคนิคในการช่วยเสริมให้สุดท้ายเขาสามารถที่จะกลับมาอยู่ในได้ It really empowers them. มันเป็นการที่จะเสริมพลังให้กับคนที่รับการ Is there you said teenager, is there an age roughly on the scale? Cognitive age of people that are able, like little kids, sometimes they're not able to connect the dots between the emotions and causality. Yes. Is there an age is found at like this, on this age, they start to be able to make those connections? Okay, so the question is, for systematic desensitization that we were just talking about, is there an age that's optimal for this? I would say yes, probably. You want them to be able to have some abstract thinking capability or some cause, I've just not used it in the very young, but the more I think about it, I think it still could be effective. It's just you would do it through play therapy. It's a very good question. I think you could do it with the young, just as long as you have the hierarchy and use it in a play realm. ก็มีคำถามนะคะถามว่าสำหรับช่วงวัยเนี่ยต้องอายุประมาณเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับการใช้วิธีการที่แบบนี้นะคะก็ตัวของคุณเคเลนบอกว่าจริงๆเนี่ยสำหรับเด็กเล็กก็ทำได้นะแต่ว่ามันต้องใช้การเล่นเซอร์บี้เข้าไปเนาะซึ่งมันก็จะมีกระบวนการตรงนี้แล้วก็มันจะต้องดูด้วยว่าเด็กเนี่ยสามารถที่จะมาวางคะแนนได้ใช่ไหมคะให้คะแนนได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นเราต้องดูก่อนประเมินตัวเด็กของเราก่อนด้วย Has anybody else done this technique with young children? มีใครเคยใช้เทคนิคนี้กับเด็กมาก่อนไหมคะ What is systematic desensitization. Yeah, sorry. Systematic desensitization. Yeah. มันเหมือนกับเป็นการลดอย่างเป็นระบบเนาะเป็นการลดความรู้สึกกลัวอย่างเป็นระบบเนี่ยค่ะ I really think it would work. It's just the mode that you would use probably toys, and you would act out you still have to have the 1 through 10, and it has to be lowest to highest.
And the main thing is that you as the adult have to be the safe person that's walking alongside the child in a safe way, but that they calm themselves down. Like in the young children that we use at the hospital, the pressure point here, we call that magic mustache. Because kids like that, because they're little. Put on your magic mustache. Let's hold it for 10, And so it's the same thing. It's just we wrap it in something that's playful. ก็ในการใช้ตรงนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับการปรับเนาะอย่างเช่นบางครั้งเนี่ยเราเล่นอยู่กับเด็กเนี่ยเราอาจจะเอาตุ๊กตามาเล่นประกอบด้วยนะคะโดยที่ในสถานการณ์นั้นเนี่ยเราต้องอยู่เคียงข้างเขาและทำให้เขารู้สึกปลอดภัยนะคะแล้วก็บางทีเราอาจจะใช้ในรูปแบบของการที่แบบมีการเล่นในเชิงที่แบบไม่ซีเรียสเกินไปไม่เครียดเกินไปนะคะอย่างที่เมื่อกี้นะคะกิจกรรมของการกดใต้จมูกนี้ใช่ไหมคะกดอย่างเงี้ยเด็กๆชอบเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเห็นว่าตัวเองมีหนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่ามันสนุกสนานไปอย่างเงี้ยค่ะเช่นเดียวกันนะคะในกิจกรรมของตัวเนี้ยค่ะก็เน้นในเรื่องของการที่ไม่เครียดเกินไปแต่ว่าให้เขาได้รับการเข้าสู่กระบวนการเนี่ยค่ะ And like when I'm working with a small child that has been traumatized, some of them will compartmentalize, but some don't. But when I'm trying to get them to re-enact a trauma, in like with their toys and stuff, it pulls what really happened. Those barriers come down so much faster, and they, in their play, they're just telling you what happened, and so it's so much easier as a therapist to work with that. It's like they're telling you, and so it's easier. ค่ะตอนที่ทำงานกับเด็กนะคะเด็กเล็กนะคะก็จะมีทั้งกลุ่มที่เขาปิดกั้นไม่อยากที่จะไม่อยากเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ทั้งกลุ่มที่เขาพร้อมที่จะเปิดเผยเลยนะคะดังนั้นเนี่ยก็มีการจำลองสถานการณ์นะคะโดยการที่ใช้ตุ๊กตานะคะมาเล่นจำลองสถานการณ์นั้นนะคะซึ่งปรากฏว่ามันช่วยดึงเอากำแพงหรือว่าสิ่งที่ปิดกั้นที่เด็กพยายามที่จะปิดเอาไว้เนี่ยออกแล้วเด็กเนี่ยก็สามารถที่จะบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็การทำงานของผู้บำบัดเองสามารถที่จะเข้าถึงตัวเด็กได้ง่ายมากขึ้นด้วยเช่นกัน Like I'm trying to do critical incident stress debriefings or stress management, but I had always used that with an older population. Many years ago, there was a situation in which a 2-year-old had witnessed the mother having to be the first responder and do CPR on the dad. And the dad didn't make it. It passed. ค่ะก็มีกรณีนะคะที่ได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการความเครียดนะคะโดยที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้วิธีการหายใจกับผู้ใหญ่เป็นหลักนะคะแต่ว่ากรณีมีเคสหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเคสที่เด็กอายุเพียง2 ขวบอยู่ในสถานการณ์ที่แม่เนี่ยกำลังทำ CPR ให้พ่อนะคะและปรากฏว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้นนะคะ So after the event, the child couldn't sleep for days. And so I was asked if I could do a critical incident stress management for a 2-year-old, which I'd never done. ซึ่งตัวของเขาเองนะคะก็ได้รับแจ้งมาว่าเด็กเนี่ยไม่สามารถนอนหลับได้นะคะเป็นเวลาหลายวันเลยนะคะเด็ก2 ขวบคนนี้ก็เลยถามว่าใช้วิธีการที่เขาจะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายโดยการแบบหายใจอย่างนี้นะคะซึ่งไม่แน่ใจว่าแปลอย่างเป็นทางการในภาษาไทยว่าอะไรแต่ว่าอยากขอใช้คำนี้ก่อนนะคะแล้วมันไม่เคยมีแบบใช้กับกลุ่มเด็กตัวเล็กอายุน้อยมาก่อนนะคะ But the mother was desperate because the child wasn't sleeping, and they were fixing to have to leave the country because the father had the visa, and now that he was no longer living, they had to go back into their original country. แต่ด้วยสถานการณ์ณตอนนั้นก็คือแม่เองเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องช่วยให้ลูกเนี่ยสามารถที่จะนอนหลับได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วย
ทั้งสองคนเนี่ยสามารถออกจากประเทศต้องพาทั้งสองคนนี้ออกจากประเทศนี้นะคะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในประเทศอเมริกานะคะไม่แน่ใจอยู่ประเทศของเขาเนาะแล้วทีนี้ปรากฏว่าตัวพ่อเนี่ยได้วีซ่าอยู่ในประเทศนี้ตามกฎหมายแต่พอพ่อเสียปุ๊บเนี่ยตัวผู้ติดตามนะคะก็คือแม่กับลูกเนี่ยต้องกลับประเทศต้นทางของตัวเองนะคะดังนั้นเขาจะต้องทำยังไงให้ได้ตัวเองพร้อมสำหรับการเดินทางกลับไปนะคะ And I think this is a very good example of trauma because a lot of times we don't think, well, children that young, do they really understand trauma? But they do. หลายครั้งนะคะเราคิดว่าเด็กตัวเล็กเนี่ยไม่น่าจะเข้าใจเกี่ยวกับบาดแผลทางใจแต่ว่าในเคสเนี้ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะว่าเด็กอายุน้อยก็เข้าใจเกี่ยวกับบาดแผลทางใจ So I went ahead and did a system debriefing using toys and had the child reenact what they remember. The mom had told me what had happened, so I was able to guide the child a little bit. ก็ในกรณีนี้นะคะเป็นการฝึกหายใจอยู่มีระบบเนาะเป็นระบบเนาะก็คือตัวของเขาเนี่ยก็ต้องทำงานกับเด็กนะคะซึ่งคุณแม่ก็ช่วยเหลือนะคะบอกสถานการณ์ให้แล้วก็ตัวของเขาก็มาฝึกเด็กนะคะ And so using the toys and reenacting the event, the child was able to get control and power. And this 2-year-old had fairly good language. Actually, they had better probably sense of English than what the mother did. ตัวของสถานการณ์มันมีการกลับไปจำลองอีกครั้งหนึ่งว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะหลังจากที่แม่บอกกับคุณเฮเลนเรียบร้อยแล้วเขาก็จำลองนะคะโดยใช้ตุ๊กตานะคะการจำลองครั้งนี้มันช่วยเด็กมากๆเลยนะคะเพราะมันทำให้เด็กรู้สึกว่ากลับมาควบคุมสถานการณ์ได้แล้วเขามีอำนาจในตัวเองนะคะและข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเด็กเนี่ยเก่งในเรื่องของการสื่อสารเป็นภาษาออกมานะคะ And so after, because the best way to work through trauma and PTSD is talking through it, right? And reenacting it, or for children through toys. And it worked. So the mother called back. As soon as they left our office, the child fell asleep in the car ride home and slept for hours. หลังจากที่มีการคุยแล้วก็จำลองนะคะสถานการณ์นี้เรียบร้อยนะคะซึ่งเป็นเทคนิคที่ได้ผลมากๆกับคนที่มีบาดแผลทางใจกับคนที่มี PTSD นะคะทันทีหลังจากที่เสร็จสิ้นการบำบัดในเซสชันนั้นนะคะแม่ก็พาลูกออกไปแล้วแม่ก็โทรมานะคะบอกว่าโอ้ลูกเนี่ยหลับที่รถทันทีเลยขึ้นรถไปไม่นานนะคะหลับแล้วก็หลับเป็นเวลาหลายชั่วโมงติดต่อกันเลยนะคะ And so I really think that 2-year-old witnessing what happened, it just got stuck in the brain, Dad probably went to sleep according to a 2-year-old. Mom's hitting Dad, right? Not knowing. And then I never see Dad again. That's very confusing. ค่ะก็แน่นอนว่าสถานการณ์ที่เด็กเจอเนี่ยมันติดอยู่ในสมองของเด็กเนาะว่าเขาไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าอยู่ๆพ่อก็นอนกับพื้นแล้วแม่ก็พยายามที่จะกดซึ่งในสภาพสถานการณ์นั้นน่ะเด็กอ่ะเหมือนเขาคงรับรู้ว่าแม่กำลังทำร้ายพ่อแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยพ่อก็หายไปเลยอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะเหมือนเข้าใจในสถานการณ์นี้ได้ด้วยอย่างชัดเจนที่เกิดอะไรขึ้นไปนะคะ So trauma gets stuck, and the best way to unstick it is to talk through it, act it out, draw it out. I've had some teenagers that like to do photographs and so forth, but it has to be out. It gets stuck in the brain. เมื่อเกิดบาดแผลทางใจนะคะเหมือนกับว่ามันติดในสมองของเราเนาะวิธีการที่เราจะแกะมันออกไปได้นะคะก็คือการคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการวาดภาพหรือการจำลองสถานการณ์หรือการที่เราจะบางคนเนี่ยก็ใช้วิธีการถ่ายภาพหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันจะช่วยให้เอาไอ้สิ่งที่ติดเนี้ยออกไปนะคะ So any questions for the day as we're starting to wrap it up?
ค่ะมีคำถามอะไรไหมคะก่อนที่เราจะสรุปในการเรียนรู้วันนี้นะคะ On one of the previous slides, you talked about year 2, Yes, short-term memory. I'm so glad I didn't address that. Thank you. Okay. Oh, you did so good. Okay, thank you. Okay. So the question is gear 2 and short-term memory. So when we're in gear 2, we have a little organ that sits on top of our kidneys in our back called our adrenals. And our adrenals release adrenaline and cortisol. โอเคค่ะก็เมื่อพูดถึงนะคะเกียร์ที่2เนี่ยจริงๆก็มีคำหนึ่งที่มันพ่วงมาด้วยก็คือความทรงจำระยะสั้นนะคะเนื่องจากว่าในอวัยวะด้านหลังของเรานะคะมันจะมีชื่อเรียกว่า adrenal นะคะซึ่งตัวเนี้ยมันจะผลิตทั้งอะดรีนาลีนแล้วก็คอร์ติซอลนะคะ And studies show when we have high levels of cortisol in our blood system, going through what's called the blood barrier in your brain, it actually decreases short-term memory. ด้วยเหตุนี้นะคะมีงานวิจัยที่เขาศึกษาเกี่ยวกับระดับของคอร์ติซอลในร่างกายของเรานะคะเมื่อมันขึ้นในระดับสูงแล้วก็มันก็จะไปบล็อกในเรื่องของการทำงานของสมองใช่ไหมคะแล้วมันก็จะทำให้สมองของเราเนี่ยมีความทรงจำในระยะสั้นนะคะ So when people stay in gear 2 and their body is bathed in high levels of cortisol, they're going to have short-term memory loss. ค่ะดังนั้นเนี่ยเมื่อร่างกายของเขานะคะอยู่ในภาวะของเกียร์ที่2นะคะใครก็ตามแต่ที่มีร่างกายอยู่ในภาวะเกียร์ที่2เนี่ยก็เหมือนอยู่ในระดับของคอร์ติซอลที่ค่อนข้างสูงนะคะมันก็เลยทำให้ความทรงจำระยะสั้นเนี่ยมันหายไปนะคะ And so short-term memory loss is we put our glasses down. Where did I put my glasses? เช่นเอาแว่นนะคะวางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้แล้วก็หันกลับมาไม่ทันไรเลยหันกลับมาเอ้าแว่นหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Or, you know, you just told your kid, go clean your room up. It's only been 5 minutes. They completely forgot what you said. หรือเราอาจจะบอกกับลูกเด็กของเราว่าไปทำความสะอาดห้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาผ่านไป5 นาทีปรากฏว่าเด็กจำไม่ได้นะคะว่าเราบอกอะไรเด็กไปนะคะ So, ไม่ฟัง They're not listening so you want to work because it's really a chemical reaction. That short-term memory is real. ด้วยการตอบสนองของแล้วสารเคมีที่มันอยู่ในร่างกายที่เราเรียกว่าคอร์ติซอลนี่นะคะมันก็เลยทำให้ความทรงจำระยะสั้นของเราหายไปนะคะ So solutions are again trying to get them to be in gear 1 most of the day if you can, so their adrenals aren't releasing cortisol all day. ค่ะดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามที่จะดึงเด็กให้มาอยู่เกียร์ที่1นะคะเป็นไปได้ก็ตลอดทั้งวันเนาะเพื่อที่ว่าตัวอวัยวะที่ชื่อว่าอะดรีนัลเนี่ยจะไม่ผลิตระดับของสารคอร์ติซอลในร่างกายให้มันสูงเกินไปนะคะ Sometimes exercise, if your child isn't limited due to medical conditions, but exercise can kind of squeeze the cortisol out of the muscles in the bloodstream. ค่ะการที่เขาออกกำลังกายนะคะถ้าเด็กไม่ได้อยู่ในภาวะที่ร่างกายไม่แข็งแรงหรือไม่พร้อมที่จะไปออกกำลังกายนะคะเด็กถ้ากรณีเด็กไม่มีปัญหาสุขภาพใดๆแล้วเด็กแข็งแรงพอเนี่ยให้เขาไปออกกำลังกายก็ดีนะคะมันจะช่วยผ่อนคลายแล้วก็ลดสารเคมีคอร์ติซอลเนี่ยออกจากกล้ามเนื้อออกจากพวกระบบของเลือดที่อยู่ในร่างกายเขา But I think a big thing is adjusting our expectations as caregivers of being understanding that maybe they're not doing something that I asked them to do because they just forgot. It's not because they're trying to be mean towards me. ค่ะดังนั้นเนี่ยในหน้าที่ของผู้ดูแลนะคะเราอาจจะต้องมีการปรับความเข้าใจในตัวเองหน่อยนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเด็กอาจจะไม่ได้ทำตามที่เราบอกเนี่ยเราก็อาจจะต้องบอกกับตัวเองว่าจริงๆเนี่ยที่ไม่ทำเนี่ย
เพราะว่าเขาลืมไม่ใช่เพราะว่าเขาเนี่ยตั้งใจจะแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ It helps me to think of a time that maybe I was really stressed and kind of in gear 2 and I was having short-term memory. If I can relate to that, then it helps me to be more understanding with the kids that I'm dealing with. หลายครั้งเนี่ยตัวเขาก็จะต้องกลับมาทบทวนกับตัวเองเนาะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่แบบอยู่ในเกียร์ที่2แล้วเนี่ยอาการที่แบบมันเกิดความการลืมความจำระยะสั้นนะคะมันก็เกิดขึ้นกับตัวเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอากลับมาคิดดูในสภาพของเด็กที่เจอสถานการณ์ที่เลวร้ายมาหรือว่าเด็กที่เราดูแลเนี่ยบางทีเด็กก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่ไม่ต่างอะไรจากตัวเขานะคะ Another intervention that helps is to give visual. We tend to parent verbally, auditory. We give people instructions. We give our kids instructions. You know, can you take the trash out? You know, but it will help if you can still give auditory instruction, but also give a visual instruction. So depending on age of child, you can have a picture, which is taking out the trash. You can give them the picture and say, it's time to do this, you know. Or you can have it written down. You can have a list of chores that's visual, like if it's a teenager and they can see it, they can check things off as they're done. But something visual will help because if it's just auditory, I don't know about you, but it just kind of gets lost in my brain when I have high cortisol. สำหรับตัวเขานะคะเวลาที่เขาฟังแค่เสียงอย่างเดียวในสถานการณ์ที่มีสารคอร์ติซอลสูงเนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกว่าไอ้คำเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันเลยวนๆตรงนี้แล้วก็ทะลุไปนะคะมันไม่ได้เข้ามาในหูเนาะเพราะงั้นเนี่ยอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ภาพเป็นการบอกว่าถึงเวลาที่ต้องไปทำเวรแล้วนะอาจจะเป็นภาพที่แบบเป็นถังขยะที่เขาจะต้องเอาขยะไปทิ้งอะไรอย่างนี้แทนนะคะมันจะช่วยให้เขาจำได้มากขึ้น And a lot of times, like with the visuals, like one thing you can do is like have a little ring, depending on age of the child, especially if it's a routine that you do all the time, and that they flip through it, so it gives them more control. You know, like bedtime. Let's say your kid really struggles with bedtime routine. Like they get their pajamas on, but then they get distracted and they forget to brush their teeth, you know, or something like that. If you have it kind of listed, then they can kind of go through that and it empowers them because they're like, oh, I got the ring done. They give it back to you, you know, or the stack of cards and they give it to you. Say, got all this done. Say, okay, it's time for story time or something like that. Sorry, you mean the ring, like giving the ring? Or like just papers, where you put cards or pictures on a ring and you can flip through it. ได้ค่ะและนี่จะเป็นยกตัวอย่างนะคะกรณีที่แบบเด็กเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการที่จะทำตามข้อตกลงหรือว่าเรื่องของการทำกิจวัตรประจำวันเนี้ยค่ะอย่างเช่นการนอนอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยอีกวิธีหนึ่งก็คือการที่เรามีสมุดภาพที่มันใช้ตัวตะขอตัวไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะห่วงเอาไว้แล้วก็มันเห็นภาพนะคะว่าแต่ละภาพของกิจกรรมมีอะไรบ้างเวลาที่เขาทำได้เนี่ยเขาก็พลิกไปอีกหน้านึงหรือไม่ก็บางทีเนี่ยเอาภาพมาให้แล้วเห็นความต่างใช่ไหมคะว่าทำไปแล้วมันก็จะลดลงหรือว่าไม่ได้ทำก็จะเยอะเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาทำเรียบร้อยแล้วเข้ามายื่นให้กับแม่หรือคนดูแลเนี่ยแม่ก็จะบอกว่าเราทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะงั้นเนี่ยเราสามารถไปอ่านหนังสือก่อนนอนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Well, that is it for today. Thank you. ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ